กอย่างสมูทหมดยกเว้นการแต่งตัวเริ่มแล้วสวัสดีครับวันนี้เราจะมาจอยไหมครับกับอายุเช่นเคยนะคลิปที่แล้วนะเราก็ได้สร้างสระน้ำไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเกยนะเฮ้ยเดี๋ยวส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องเข้ากรงไมค์ครับนะถึงมันจะเจอนะใช่ตอนนี้พายุก็กำลังบล็อกอยู่ที่ทางเรานะครับนะครับแล้วกดไลค์ให้ช่องพายุวิดีโอด้วยนะครับประเทศน่าจะเดินไปได้ครับพายุพูดถูกตัดสินใจเลือกไปกับพรรคพลังประชารัฐค่ะเราก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งมันเลือกหมดไม่ได้นะคะก็เป็นทางเห็นร่วมกันนะคะว่าเราเลือกเดินโอเคเข้ามาแล้วแป๊บนึงมีรายงานว่าหลังจากที่คุณกัญจนาแถลงข่าวจบเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นครับเป็นโทรศัพท์จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโทรศัพท์คนเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะนั่นมันคือประยุทธ์จันทร์อังคารพุธนะดาวเสาร์นะจ๊ะใช่นะในขณะที่ทางฝั่งดาวเสาร์ประยุทธ์รัฐค่ะก็มั่นใจเต็มที่โดดน้รัฐบาลได้ใสๆนะคะคุณอนุชาภาษีจากกรรมการบริหารพรรคบอกว่าเดี๋ยวรอเคลียร์กับประชาชนนี่มันเพื่อนผมเองนะเชื่อว่าการตกลงจะเสด็จน้ำได้ความชัดเจนภายในวันนี้ทั้งเรื่องของการเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็การที่พรรคร่วมจะเสนอชื่อใครเป็นประธานสภามั่นใจว่าพลังประชารัฐจะเป็นแกนนำจัดตั้งดีเสียงแล้วมาแล้วตอนนี้แบงค์มาแล้วทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็รอโอ้โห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 เคสกินผมมันก็จะวันนี้ก็คงจะเขาเรียกว่าเสด็จน้ำมาเนาะแล้วมันไม่จืดภูมิใจไทยก็คือผมคิดว่าแนวโน้มเขาก็คงมีการประสานกันหลายๆแบงค์ลองเล่นแบบไหมครับธรรมดาดิก็คงมีการพูดคุยกันหมดเนี่ยมันไม่จืดเอาจืดเมื่อกี้ไม่จืดใครอ่ะเราเองเขาเรื่องการจับมือคงไม่ใช่ประเด็นเขียเจอนะขอบคุณเลยดูวะเฮ้ยเวงเชื่อมต่อทีวีหรือเปล่าไม่ใช่นะอย่าเชื่อมนะเชื่อมต่อห้ามเชื่อมโทรห้ามเชื่อมทีวีเราแล้วเกิดเชื่อมได้ก็แล้วก็จะดุเป่งรัฐบาลอย่างเป็นทางการทั้งประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาและดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะเข้ามาแล้วจะได้รับเลือกเป็นประธานสภานู่นไงนู่นส่วนอีกขั้วหนึ่งก็คือขั้วเพื่อไทยนะฮะขั้วที่เรียกสตีฟแบงค์เกิดตรงไหนนะแบงค์ยินดีต้อนรับแอปเปิ้ลเฮ้ยแอปเปิ้ลอย่าขโมยแอปเปิ้ลหลังจากที่คุณมิ่งขวัญประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าไอ้อะไรเอาแล้วเอาแอปเปิ้ลมาให้เดี๋ยวนี้ให้เอาแอปเปิ้ลมาให้เดี๋ยวนี้มาเอาแอปเปิ้ลมาให้เดี๋ยวนี้โดยเจ้าตัวบอกว่าบายเอามาให้เดี๋ยวนี้อายุดูหน้าแบงค์หน่อยดิไปแม่งไปตัดไม้อเล็กโอ้ยอเล็กซานเดอร์ไปก่อนชื่ออเล็กเนาะชื่ออเล็กซาตาไงล่ะอเล็กสปาตาทุกคนโอเคนะเร็วๆหน่อยนะถ้าเกิดยิมมาเล่นมาครับอยู่ตอนนี้นะยิมคงจะต้มแบบเราขโมยไม้เอาเลยไหมเพราะว่าเราปรับเป็นเหมือนเดิมดีกว่านี้มันเริ่มเล่นยากแล้วใช่ไหมแบงค์ใช่จริงด้วยจะบอกเลยว่าวันนี้จะปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดอ่ะโหมดแบบนี้เนี่ยโหมดเป็นกลมแบบเนี้ยตอนแรกเราปรับตัวบวกเอาเฮ้ยต้นดูไม่รู้เพราะอะไรที่แกบอกนะคะว่าพูดชัดทุกครั้งแกพูดประโยคนี้เลยนะฮะพูดชัดๆนะฮะผมจะพูดชัดๆแต่พูดจบ
พากษ์วิจารณ์ว่าจะไปเป็นอีกขั้ว แบงค์ ตลอด สร้างบ้านเถอะ เอาเมื่อวานนี้ แบงค์ทำออกมา จับมือกัน สร้างบ้าน ที่โรงแรม สร้างบ้านกดไปข้ามหมูก่อน นี่ครับ เกิดภาพนี้ขึ้น7 อย่าฆ่าเพื่อนตูด้วย ใหม่เสรี แบงค์เรียบร้อยเพื่อนเองตาย เฮ้ย ของใครเนี่ย ไม้ติ๊กแอปเปิ้ล มือกัน เฮ้ย ถ่ายภาพร่วม ผีหลอกแล้วมั้งแบงค์ ตามรายงานบอกว่า ขอแล้วกันเด้อ แบงค์อยู่ไหนเราหลงแล้วน่ะ อยู่นี่ เจอแบงค์แล้วเราบอกให้ตามมา แบงค์ขอไม้ติ๊กหนึ่งก็แล้วกัน เข้มข้นกันต่อครับ เอาเลยนะ เอาไปแล้ว ขโมยมาแล้ว แบงค์แค่ได้ไม้ติ๊ก แบงค์ก็ได้ ต้องย้ายโรงเรียนใหม่วันนี้แหละเขาเปิดเป็นแซลมอนที่นี่ เฮ้ยไม้ พันแอตแลนติก ไม้ฟรีก็ ก็บอกให้ตามมา ฟรีไงล่ะ โอ้พายุมันนูบมากเลยอ่ะ ดูดิ น้ำลายย้อยใช่ไหม ซอสเทอริยากิช่ำ มันลายเต็มปากเลย ไม่เนี่ยแบงค์แบงค์แบง เฮ้ ค์ ย มายา แบงค์แบงค์ โอเคน้ำลายไปถึงขาเลยเพื่อนผมมีน้ำชุมๆจังแฮะปลาแล้วเราต้องรีบไปเลย ซอมบี้ว่ายซอมบี้น้ำมาไปเร็วๆสิ แบงค์ตัดไม้อีกแล้วอย่าหลงจากบ้านนะโอเคถ้าเกิดหลงนี่แบงค์ซวยเลยนะโดริโทสขนมข้าวโพดแผ่นทอดกรอบอร่อยชีสเข้ม แบงค์เรากำลังสร้างบ้าน มันถึงใจ แบงค์ดูดิ โดริโทสอร่อยเข้มเป็นพิกัดพบไลฟ์สไตล์สุดสมาร์ทกับ New MG7S กับโปรโมชั่นพิเศษผ่อนเพียง6,000 นี่อายุอะ ถึง30พฤษภาคมนี้ที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ อุ้ยวางผิด เว้ยนี้เขาให้ดูท็อต ผมสร้างบ้านเองทั้งหมดเลยครับ ก็มาดิครับเซอร์ไปเหรอครับ แบงค์เป็นไรเนี่ย เป็นคน จะต้องผ่าด้วยการนอนหลับ นอนนานก็ดีและดื่มวีต้าเบอร์รี่ก่อนนอนวีต้าเบอร์รี่ ปึ๊บ ดูหน่อยสิ ดูสิ ก่อนนอนนะครับ แบงค์ทำตัวครับทำไมเรามีแล้ว อยู่ในบ้าน ทุกเมนูด้วยน้ำมันรำข้าวขิงที่มีทั้งคุณประโยชน์ตอบทุกเมนูที่ต้องการในขวดเดียวรู้จริงเลือกขิงขิงมีประโยชน์เพื่อคุณ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดมาเหอะ อุ้ย ชุดเครื่องนอนซาติน ยูยีอายุ ดีเดอะเรสซิเดนเซสโดย เป็นไร เอสเต 11:19 นาทีเรื่องเล่าสาธิตนะครับคุณผู้ชมครับจนถึงขณะนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรยังไม่เข้า ยูยีอายุ เอาเฮ้ย คุณเนี่ย แบ วัน งค์ นี้วิธีจัดโชว์เนี่ย มืดไปไง ยังไม่มืดเลย มันมีความ มืดเลย ยาวเยอะมันเยอะด้วยกัน แต่คุณสมบัติมันยามันก็เยอะนะคะพี่เชฟ อันนี้ผมใช้น้ำมะนาว น้ำมะนาวกับ คือ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า สะอาด แต่น้ำมะนาวจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ห สัดส่วนเท่ากัน นึ่งต่อหนึ่ง ได้ดิ ต่อหนึ่งสัดส่วนเท่ากันนะคะ ครับทำเพื่อแช่ ค่ะ หัวปลีวันนี้ผมหั่น ค่ะ แสดงว่าถ้าเกิดหั่นมาปั๊บเนี่ยหัวปลีอย่างนี้แสดงว่า บายแบงค์บินได้ ก็แบงค์เป็นโกงไง เราแช่แบบถ้าเกิด อายุเป็นอมตะเหรอ เฮ้ย ส่วนตัวนี้ เฮ้ยทำไมยังลอยได้อะ การเสริม
ก็แบงค์มันตักโกงอ่ะ ฮาริฟ้ากินเทอิสตาไนโนชา เราจะ เลส จริงๆเราจะทักตัวนี้ออก แต่จริงๆตัวนี้ทานได้นะครับ ทานได้เลยอร่อยนะคะ โอเค แต่จริงๆ นะ แล้ววันนี้เราจะกินอะไรกันนะ เขาเรียกว่ากินเนื้อ ผลระเบิ เนื้อ ด ในมัน กรีบใน กรีบในกรีบในยังก่อนให้เสร็จก่อนเราให้กิน ท่านผู้ชมคือกินตัวนี้เนี่ย ค่ะ ถูกไหม ค่ะ เรากินนี้แต่คือตัวที่อ่อน ตัวที่อ่อนอยู่ข้างในนะคะ แล้ว เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ เคาะง่าย ค่ะ อันไหนจะลง มองไม่เห็น ๆอาจจะเลอะหน่อยนะครั กั บบ พี่ยาน ว่าจะดูเนี่ย ชิมแล้วค่ะถ้าได้กำลัง เนย นิกอย่างนี้ ค่ะ อันนี้เอาไว้ให้คุณนิกกิน เฮ้ยยังเป็นอมตะ คือเรา เป็ ต้อน ง อมตะเหรอ อ่อนนะ ถึงได้เนี่ยก็เลยต้องสร้างบ้านเขาเจอ เรา บ้าน รู้เราก็โอเคละทุกคนรับรู้เราก็โอเคไม่จำเป็นมันเหมือนกับการเปิดนั่นแหละครับ แต่ว่าเราแค่ยังไม่ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดเชื่อเรื่องดวงเชื่อครับเชื่อมากๆเชื่อไม่เชื่อไม่ได้เชื่อ50 แบงค์เดี๋ยวคิปโป้เข้าบ้าน สำหรับแฮปปี้ครับผมก็ใช่ก็ แบงค์จะเข้าบ้านเดี๋ยวคิปเปอร์มาน่ะ ทุ่มเทเรื่องงานด้วย ความน้อย ในรอบไฟนอล เฮ้ยนอนก่อน สองคนนะครับ วันนี้คือวันสุดท้ายของคุณ ทำไมนอนไม่ได้อะ อีกแค่929มันก็ถึง MasterChef Trophy เฮ้ยทำไมมันยังนอนอยู่ไม่ได้ แบงค์ดิ่ง ไหนวะ ว่าเป็นโจทย์ที่ สตีฟเด้ง พริกที่ผมชอบ เฮ้ยมันยังไม่ได้เด้งเลยนะ หยับ พี่มันไปข้างหลัง ตอนนี้คุณ อ้าวแบงค์หาย ที่สับพริกกับกระเทียม อ้าว ลงไปท่านผู้ ใส่ ช ล ม งไปเลยค่ะ แบงค์เข้าใหม่เข้าใหม่ เอาเยอะๆแล้วคุณนี่ปรุง นี่ ชิม เจ้าตัว นะครับคุณนี่มีเทคนิคอะไรจะบอกไหม จริงๆแล้วนะคะ การทำยำทุกอย่าง ครับ รสชาติที่เราต้องใส่เข้าไปคือน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาเนี่ยต้องเข้ากัน เพราะอะไรฮะ ค่ะเพราะว่ารสชาติมันจะไม่โดด อ๋อ อ้าเจอนะ จะเป็นตัวคอนโทรลรสชาติ ทำไมเร็ว ค่ะ ก็มาเลย ถ้าเกิดน้ำปลากับมะนาวเท่ากัน ใช่ รสชาติจะต้องเป็นย ใช่ ำครับคุณปรุงไปท่านผู้ชมคุณที่บอกนี่ปรุงผมได้ ค่ะ เวลาจะกลับมา แบงค์กลับมาแล้ว เมื่อวานนี้อีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือตำแหน่งประธานวุฒิสภา แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะ อ้าวแบงค์เด้งเย้ว เฮ้ย ซึ่งเป็นไปตามคาดภาษาข่าว เดี๋ยวแป๊บนึง มา ค่ะ นั่นก็คือประธานวุฒิสภาคุณพรเพชรวิจิตรชนลชัยครับได้รับการเสนอชื่อเพียงคนเดียว ไม่ต้องโหวตนะฮะได้ดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภาโดยอัตโนมัติรองประธานวุฒิส เดี๋ยว ภาคือพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทร่วมรุ่นของพลเอกประยุทธ์ แบงค์ลองเล่นมาครับธรรมดาเหอะ ชื่อแข่ง โอเคนะฮะ รองประธาน ทีนี้ผมเกิดมาผมยังไม่ขอ ขอ ตัดคลิปเป็นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตอนที่จอยกันเหรอ โอเคนะเมื่อกี้ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง ตัดคลิปไปแล้วนะ แล้วเราก็เข้ามาแล้วนะ เราเองก็ต้องดูเพราะบางครั้งเราไปทานกุ้งเนี่ยบางทีทราบไหมครับว่ากระเพาะกุ้งเนี่ยตรงนี้เนี่ย ค่ะ ไม่ได้ออกฮะ ค่ะ บางครั้งกุ้งตัวเนี่ยอาหารยังอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่น่า เป็นชื่อว่านูบ ไม่น่าเป็นจังหวะ ร เท่า ส ไหร่ ชาติเขาก็จะแบบว่า แบงค์ รสชาติ แบงค์มีข่าวร้ายจะบอก แปลกๆนิดนึง อะไร ค่ะ ดีมตาย เพราะว่าอะไรไหมครับ ไม่ใช่โพไม่ตูน ในการคุกกิ้ง ตูนอะไรตายโพ ที่เราแบบ ไอ้นุ๊กกับไอ้นั่น อ่ะคุณนิกเอามาซอสมาชิม นุ๊กตายโพก็ตายแฮกเกอร์ น่ากินมาก พี่บอยพวกเราสองคนยังไม่ตายก๊อตกับอะไรนะก๊อตกับแฮกเกอร์ มากแล้วด้วยแต่ว่า ก็คือตัวอะไรวะ ต้องเพิ่ม ก็คือพระเจ้า นี่นี่มีตัวนี้เลย โอ้โห นะคะ ตัวนี้ ซอส เฮ้ย ไม่เจอ กูจะไม่เจอทำไมไม่เจอเพื่อน หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะผมไม่สนใจครับประมาณสัก2 ช้อนคือตัวนี้มันมีรสเปรี้ยว ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ด้วยนะจ๊ะไปแล้ว มีพริกทั้งหมด4 ชนิดด้วยกัน จริงๆก็เพิ่ม